O The Wiz กระสือฝรั่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS นะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องผีปีศาจตำนานกรีกเช่นเดิมเนาะสำหรับวันนี้อยู่กับตัว Will O The Wiz ครับสิ่งที่แปลกประหลาดสิ่งนี้เกิดขึ้นในอังกฤษโดยเฉพาะตรงแถบที่เรียกว่ามัวแลนด์ครับ Will O The Wiz เนี่ยคือแสงแวมๆที่เกิดขึ้นผิวน้ำในบึงครับหรือแถวดินแฉะริมบึงครับไอแสงที่ว่าเนี่ยไม่สามารถมีใครอธิบายได้นะครับว่ามันคือแสงอะไรเนาะเหมือนกระสือบ้านเราเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูรูปก็มันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับว่าจะเรียกว่าอะไรดีก็ลองคอมเมนต์มาได้เนาะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงมาจากไหนแต่คนที่อยู่แถบนั้นก็เชื่อว่าเป็นแสงของคนตีเหล็กชื่อวิวที่ยังมีบาปติดตัวนะครับมีบาปหนักติดตัวอยู่อะไรแบบเนี้ยเรื่องเล่ากันมาว่ากระทาชายในวิวช่างตีเหล็กนี่แหละครับเป็นช่างที่ออกจะนอกคอกก็คือไม่เหมือนช่างตีเหล็กคนอื่นๆซึ่งช่างตีเหล็กพวกนั้นจะมีนิสัยตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ในขณะที่วิวมีลักษณะนิสัยตรงกันข้ามครับเขาเป็นคนขี้ช่อเรื่องเล่ห์เหลี่ยมนะครับเพราะเขาเกาะกิ้งจนกลมดิ๊กไร้เหลี่ยมไปเลยคือแบบโอ้โหมันยิ่งกว่าเกินเหลี่ยมอีกครับตำนานเล่าว่าเขาเป็นคนดังนี่ก็เพราะว่าดันเกิดไปคบหาสมาคมกับบรรดาปีศาจตอนที่เขายังฝึกงานอยู่นั่นแหละครับและท่านผู้ฟังคงจะเดาออกนะครับว่าคนที่เกาะกิ้งอย่างนี้ต้องมีปากเป็นเอกแน่นอนนะครับปากของนายวิวเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้หลายครั้งครับแม้กระทั่งตอนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดแต่ในเหตุการณ์ผันแปรอย่างไรก็ต้องติดตามกันสักนิดนึงนะครับวิวเป็นคนที่แหกกฎหลายประการของทั้งมนุษย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการอยู่ร่วมกันและกฎของศาสนาที่ตราไว้อย่างเข้มงวดครับจึงไม่น่าแปลกครับที่จะต้องตายก่อนวัยอันควรเนาะก็เป็นชู้กับเมียชาวบ้านครับผัวเข้ามาพบก็ต้องโดนเสียบเข้าไปตามระเบียบอะไรแบบนี้เนาะวิญญาณของนายวิวเนี่ยล่องลอยไปที่ประตูสวรรค์เพื่อรอคำตัดสินของเซนต์ปีเตอร์ตอนนี้แหละครับนายวิวก็สามารถใช้ปากเป็นเอกของเขาเนี่ยแหละอ้อนวอนขอร้องให้ท่านเซนต์ปีเตอร์เห็นใจโดยที่เขาขอโอกาสกลับตัวอีกครั้งได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะใครจะอยากเชื่อล่ะครับว่าท่านเซนต์ปีเตอร์จะตกลงทำไมเชื่อง่ายจังวะท่านยอมให้วิวมีโอกาสฟื้นคืนชีพเพื่อกลับมาทำความดีครับสรุปไม่ตายซะงั้นจะเป็นด้วยนายวิวกลัวคำสาบานเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะคราวนี้หมอนี่กลับตัวเป็นคนดีจริงๆครับเพียงแต่เมื่ออยู่ทำความดีได้ไม่เท่าไหร่ก็หมดอายุไขลงจริงๆครับหมดเร็วจริงๆเนาะคราวนี้ไปต่อไม่ได้อีกแล้วครับความดีกับความชั่วที่ทำไว้เนี่ยเกิดก้ำกึ่งทำให้เขาตกนรกก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ก็ไม่ได้นะครับวิญญาณของนายวิวเลยต้องเล่ร่อนไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายท่ามกลางความมืดครับบรรดาปีศาจที่เคยคุ้นเคยกับนายวิวเนี่ยก็เอาไฟจากนรกมาให้วิวเพื่อช่วยแก้หนาวครับเพราะอย่างนั้นแหละครับชาวอังกฤษถึงคิดกันได้ว่าแสงสว่างแบบแวบๆอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเนี่ยคือแสงที่นายวิวใช้ส่องทางที่เขาน่าจะไปได้ไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์ก็ตามครับบ้านเราก็คงเป็นกระสืออะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เลยเรียกว่ากระสือฝรั่งอะไรเงี้ยเนาะตัวต่อไปเลยครับ Black Dog ครับหรือหมาดำเป็นสัตว์อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดในสกอตแลนด์ครับสกอตแลนด์ที่เยอะนะหรือไม่ก็แถวไอร์แลนด์ที่กล่าวถึงก็คือความน่ากลัวของสัตว์อะไรแบบนี้หมาดำที่ว่าเนี่ยคือยังไม่มีใครยืนยันนะครับว่าคืออะไรกันแน่แต่สำหรับคนที่เจอแล้วอะไรเงี้ยก็ยืนยันความใหญ่ของมันไปต่างกันครับบางคนว่าไม่ใหญ่เกินสุนัขลาบราดอร์หรือลูกวัวอะไรแบบนี้ครับบางก็ว่าเท่าสุนัขเลี้ยงแกะก็อะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าจะบอกอย่างไรนะครับอย่างหนึ่งก็เหมือนกันมากที่สุดก็คือแบบเงียบไร้เสียงโผล่มาแวบแล้วก็หายนะครับคือตัวขนาดเนี่ยที่บอกมาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันบางคนบอกตัวเท่าหมาเลี้ยงแกะบางคนเท่าลูกวัวบางคนใหญ่กว่าลาบราดอร์บางคนเท่าลาบราดอร์เล็กลาบราดอร์อะไรก็มันต่างกันแต่ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือไร้เสียงเหมือนกันหมดบอกแบบนี้เหมือนกันทุกคนนะครับผู้คนแถวๆนั้นมักไม่มีใครไปไหนมาไหนคนเดียวครับมักจะไปเป็นคู่เสียมากกว่าทั้งที่บางทีก็ไม่สามารถที่จะปกป้องอันตรายจากเจ้าหมาดำนี้ได้ครับเนื่องจากคนโชคไม่ดี1 ใน 2ก็ยังสามารถเห็นมันได้ชัดแจ๋วเลยครับในขณะที่อีกคนไม่เห็นได้เหมือนกันครับแต่ช่างเถอะครับ2 หัวก็ดีกว่าหัวเดียวคือไปด้วยกันอะไรแบบนั้นเนาะผู้ที่ว่าสามารถป้องกันอิทธิฤทธิ์ของหมาดำได้ดีที่สุดเห็นจะเป็นพวกทายาทของเอียนครับแม็กแอนโดรแห่งโฮเอเวครับแม้ว่าทายาทผู้นั้นจะเป็นทายาทห่างที่สุดขนาดเป็นลูกคนที่7ของลูกคนที่7ครับแต่พอนี้ยังขังตลอดกาลครับเรื่องของเรื่องก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยนายเอียนเนี่ยเกิดไปจ้าเอเข้ากับแฟรี่ตนหนึ่งนะครับแฟรี่ก็เป็นพูดเนาะเป็นพูดผีที่เคยทำเมื่อ EP ที่แล้วเนาะจ้าเอกับแฟรี่ตนหนึ่งครับกำลังเกี่ยวติดอยู่กับหนามพุ่มไม้ดิ้นกระเดี่ยวไม่มีทางรอดนายเอียนก็เลยสงสารไปช่วยปลดแฟรี่ตัวน้อยๆออกมาจากหนามพุ่มไม้ครับแฟรี่ตนนั้นก็เลยให้พรนายเอียนขอให้เป็นพวกเดียวที่มีอานุภาพต้านทานหมาดำได้ตลอดกาลครับแต่ส่วนพวกที่น่าจะกลัวหมาดำมากที่สุดเห็นจะไม่มีใครเกินพวกทายาทของแคลนแมกลาตินครับ
เพราะมันปรากฏยืนเด่นให้เห็นชัดอยู่บนกองมูลสัตว์ที่กวาดมารวมกันไว้เป็นลางในการตายของคนในตระกูลเสมอสมาชิกคนล่าสุดเห็นมันเมื่อในปี 1715 คือลอร์ดเจมี่แมคคาตินหลังจากนั้นเพียง 2-3 วันเขาก็ถูกกองทหารม้าอังกฤษลากตัวมาแขวนคอที่อาร์บอร์ดร่างของเขาถูกโยนไว้บนกองมูลสัตว์ทั้งที่เห็นหมาดำนั่นเองครับส่วนอีกคนนึงนะครับลิลิธราชินีแห่งรัตติการนะครับถ้าปกติพูดถึงลิลิธจะหมายถึงราชินีแห่งรัตติการแต่บางทีก็เรียกลิลีหรือลิลูนะครับซึ่งมีความหมายตรงกันข้ามแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวคือเป็นอสุรกายแห่งราตรีครับพระยะโฮวาเนี่ยเป็นผู้สร้างลิลิธขึ้นมาจากโคลนเพื่อทำให้เป็นเมียคนแรกของอดัมครับแต่วิญญาณของนางเนี่ยมีมนทินตั้งแต่ตอนสร้างครับนางจึงให้กำเนิดได้แต่พวกปีศาจชั่วร้ายซึ่งในที่สุดก็ทิ้งอดัมไปเป็นลูกน้องคนสนิทของซาตานนะครับพระยะโฮวาเนี่ยซึ่งสร้างผู้หญิงคนใหม่ขึ้นมาแทนก็คืออีฟโดยสร้างขึ้นมาจากกระดูกซี่โครงของอดัมเองลิลิธเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความงามอย่างน่ากลัวนะครับไม่มีใครรู้เธออายุเท่าไหร่ด้วยเนื่องจากร่องรอยของกาลเวลาไม่สามารถสร้างตำหนิให้เธอได้ข้อด้อยบนเรือนร่างอันสวยงามของเธอมีอยู่ประการเดียวครับคือขาสวยๆได้รูปนั้นมีขนดำยุบยับขึ้นจนมองไม่เห็นผิวเนื้อครับสิ่งที่ทำให้เธออับอายมากและลิลิธจะปกปิดมันตลอดเวลาผู้ชายคนไหนล่วงรู้ความลับนี้เข้าเห็นทีจะต้องตายครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเชื่อกันว่าลิลิธน่าจะเป็นต้นตระกูลผีดูดเลือดหรือแวมไพร์ขนาดแท้ครับท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าหรือแดคูล่าครับที่เคยได้ยินกันตามหนังเนาะเห็นเขาว่ากันว่านะครับว่านี่คือพูดเมื่อ EP ที่แล้วนะจำไม่ได้แล้วว่าใครพูดนะครับลิลิธราชินีแห่งรัตติการเนี่ยแหละครับเป็นตัวกำเนิดของแดคูล่าผีดูดเลือดครับแวมไพร์ซึ่งถ่ายทอดเชื้อสืบต่อกันมาหลายศตวรรษโดยการสัมผัสด้วยเลือดครับหล่อนสามารถหายตัวไปแบบว่าผ่านสิ่งกีดขวางผ่านกำแพงอะไรเงี้ยท่านผู้ชมทะลุไปปรากฏตัวอีกด้านหนึ่งได้เพื่อที่จะดูดเลือดเหยื่อหรือไม่ก็เพื่อสมสู่กับผู้ชายครับผู้ชายที่สมสู่กับเธอในความฝันเมื่อตื่นขึ้นมาจะอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรงเหมือนถูกผีดูดเลือดออกจากร่างจนหมดตัวครับนอกจากจะแอบเข้าไปลักหลับผู้ชายแล้วหล่อนยังมีนิสัยชอบหายตัวเข้าไปดูสามีภรรยาร่วมรักกันอีกนะครับเพื่อจะแอบขโมยเชื้อผู้ชายเอาไว้สร้างอสุรกายตัวใหม่ด้วยเวทมนต์ของตนนั่นเองครับลิลิธเกลียดเด็กครับเพราะลูกๆของหล่อนก็แสนจะน่าขยะแขยงครับหล่อนพยายามชักจูงพวกเด็กๆให้ทำอะไรวิตฐานหรือไม่ก็หาทางทำลายเสียเลยครับผู้ชายคนไหนที่กลัวว่าลิลิธจะเข้าหายามที่กำลังหลับนะครับควรใช้วิธีป้องกันง่ายๆครับโดยเขียนข้อความอดัมและอีฟเข้ามาในห้องนี้ได้แค่ราชินีลิลิธห้ามเข้าเขียนแบบนี้ครับไว้ที่บานประตูหรือผนังห้องนอนครับตัวสุดท้ายแล้วครับสำหรับ EP นี้เนาะอินคิวปัสปีศาจตันหาครับปีศาจเพศชายมีความสามารถเฉพาะตัวในการเข้าหาผู้หญิงตอนกำลังหลับเอาอีกแล้วสตอกเกอร์หรือปีโรคจิตหรือยังไงนะครับมาได้ขึ้นชื่อว่า Incubus นะครับมาจากภาษาละตินคำว่านอนทับครับซึ่งตรงกับพฤติกรรมของปีศาจตัวนี้ที่ชอบกอดลักหลับหรือลักลอบมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวที่นอนคนเดียวนะครับผู้หญิงที่ถูก Incubus เข้าหาจะไม่รู้สึกว่ามีใครมาทำอะไรกับตนครับแต่อาจจะฝันว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายบางคนอาจถึงตั้งครรภ์อุ้มท้องเหมือนกันครับผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายธรรมดาทั่วไปเนี่ยเมื่อคลอดลูกแล้วออกมาเด็กคนนั้นก็จะมีอำนาจพิเศษเกินมนุษย์ครับดังเช่นพ่อมดเมอร์ลินครับพ่อมดเนี่ยเกิดจากความสัมพันธ์ทางเพศในความฝันระหว่างอินคิวปัสกับแม่ชีครับเขาเกิดมาพร้อมพลังอำนาจเหนือโลหะน้ำหินครับสามารถเอาดาบเสียบลงไปในทั่งตีเหล็กทำให้โม่หินลอยน้ำได้ครับสามารถควบคุมการขึ้นลงของน้ำทะเลได้ครับและสั่งให้กำแพงปราสาทเมลอสสลัดศัตรูที่กำลังปีนขึ้นไปให้ตกลงมาเองได้ไม่น่าสงสัยว่าต่อมาเขากลายเป็นพ่อมดใหญ่ประจำราชสำนักกษัตริย์อาเธอร์ครับแต่อย่าเอาเมอร์ลินเนี่ยมาเป็นตัวอย่างว่าพันธุ์มนุษย์ผสมระหว่างอินคิวปัสกับมนุษย์จะออกมาดีอย่างนี้ทุกคนนะครับแบบมีพลังเหนือทุกคนไม่ใช่นะครับเมอร์ลินเป็นข้อยกเว้นเพราะมีความใฝ่ดีในตัวเองสูงครับเขาจึงไม่มีนิสัยไปในทางทำลายล้างครับผมแต่ช่วยผู้คนเสียมากกว่าครับผลผลิตของอินคิวปัสส่วนใหญ่เป็นพวกที่ทรงเวทแต่นิสัยไม่ดีหรือไม่ก็กลายเป็นปีศาจเลยครับผม